สวัสดีครับรายการ Executive Talk วันนี้เรามีแขกพิเศษให้เกียรติมาร่วมรายการท่านเป็นผู้บริหารของบริษัท SB Furniture ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยคุณธนทัศน์ ชวาลดิษฐ์ผมธนทัศน์ ชวาลดิษฐ์ครับกรรมการบริหารบริษัท SB Furniture Group ก็มีตำแหน่งทางสังคมข้างนอกบ้างนะฮะเป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องเรือนนะฮะประธานกิตติมศักดิ์สภาอุตสาหกรรมนนทบุรีและอีกวันที่22เนี่ยก็จะเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นอดีตนายกสโมสรโรตารี่กรุงเทพรัชดาเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีเป็นรองประธานสมาคมเถงให้แห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นรองประธานวิเทศกิจพาณิชย์ไทยจีนแล้วก็ผมก็เป็นกรรมการอยู่ในตระกูลแซ่ลิ้มเพราะคุณแม่ผมเป็นรองประธานอยู่ก็ประมาณนี้ครับอยากจะเล่าที่มาของ SB Furniture นิดหนึ่งดีเลยครับดีเลยต่อไปเลยนะฮะคืออย่างนี้ผมเป็นเจนหนึ่งครึ่งคุณพ่อผมเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท SB Furniture เป็นช่างไม้นะครับทำไม้ด้วยตัวเองนะครับหลักการของบริษัทเราที่มีทุกวันนี้ได้ผมว่าเพราะว่าเรามีหลักการคือสร้างความแตกต่างเราต้องมีความแตกต่างจากสินค้าในตลาดทุกๆเรื่องต้องมี innovation ที่เร็วกว่าเขานะฮะคุณพ่อผมเริ่มจากเป็นช่างไม้แล้วก็มีความแตกต่างเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตเองตอกเองก็คือการไปเลือกไม้ในตลาดไปเช้ากว่าคนอื่นเขาเพื่อให้ได้ไม้ที่มีคุณภาพดีกว่าเขามีลายสวยกว่าเขานี่คือการสร้างความแตกต่างนะครับเรามีการสร้างความแตกต่างในตลาดเสมอมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโชว์รูมเอาเฟอร์นิเจอร์ไปขึ้นที่โชว์รูมเซ็นทรัลลาดพร้าวครั้งแรกนะเมื่อก่อนเฟอร์นิเจอร์ไม่เคยขึ้นในห้างนะครับเราเป็นผู้แรกที่ใช้ไม้ปาร์ติเคิลบอร์ดมาทำเฟอร์นิเจอร์เป็นรายแรกของเมืองไทยมีตู้เสื้อผ้าที่มีฟังก์ชันเข้าใจผู้บริโภคมากกว่าคนอื่นนะครับอันนี้คือการสร้างความแตกต่างโดยตลอดนี่คือ SB Furniture โดยย่อๆนะครับทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยมีโชว์รูมแล้วกันนับโชว์รูมประมาณสักกี่สาขาเรามีสาขาในกรุงเทพที่เป็นดีไซน์สแควร์ประมาณ12สาขานะฮะเรามีดีลเลอร์ต่างจังหวัดประมาณ80มีทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วเราจะให้ดีลเลอร์จังหวัดละ1ร้านเท่านั้นเองด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการแข่งขันกันนะฮะเรามีโชว์รูมอยู่ต่างประเทศนะฮะเราเน้นที่จะสร้างเป็นแฟรนไชส์เป็นโชว์รูมคำว่า SB Furniture ขึ้นในประเทศต่างๆฟิลิปปินส์พม่าเวียดนามอินโดนีเซียหรือตะวันออกกลางก็แล้วแต่มีประเทศเดียวที่เราทำเป็น OEM คือประเทศญี่ปุ่นทำ OEM บางช่วงรุ่งช่วงที่ทำกันใหม่ๆตอนสมัยเมื่อ15 ปีที่แล้วเดือนหนึ่งบางทีหลายร้อยตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วทุกวันนี้ก็ยังค้าขายกันอยู่นะครับนี่คือตลาดของต่างประเทศและก็ในประเทศของเราก็พูดได้อย่างเต็มปากว่า SB Furniture เนี่ยเป็นผู้นำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์จริงๆอาจจะกล่าวได้เลยว่าไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่เป็นทั้ง Southeast Asia นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนถามความเห็นของคุณธนทัศน์นี่ก็คือว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราผ่านวิกฤตการณ์โควิดมันกระทบกับคนทั่วโลกนะมันกระทบทั้งทางเศรษฐกิจทั้งไลฟ์สไตล์ความเป็นอยู่เรากำลังจะ move สู่ช่วงหลังโควิดและคุณธนทัศน์มองโอกาสหลังโควิดนี้ไว้อย่างไรบ้างได้ครับคุณพึกเราพูดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลย2 ปีเต็มๆนะฮะช่วงแรกๆเลยครั้งแรกช่วงแรกเราถูกปิดโชว์รูมน็อกดาวน์4 เดือนนะฮะครั้งเนี้ยปีเนี้ยเราถูกปิด2 เดือนเราก็พลิกวิกฤตตรงนี้ก็คือเอาพนักงานที่ปิดเนี่ยไม่ได้ไปทำงานที่โชว์รูมเนี่ยจับมาเป็นพนักงานออนไลน์หมดเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เราคิดว่าเราตัดสินใจทำไปได้เป็นวิกฤตเป็นโอกาสนะฮะแล้วเราก็ลดคนที่ในจังหวะที่คิดว่าเขาเข้าใจสังคมเข้าใจพยายามที่จะจับพอร์ตสินค้าให้มันตรงความต้องการตรงประเด็นมากขึ้นคือหลักสูตรคิดของ80-20นะครับ 20% ขายได้ 80% ของทั้งหมด80ขายได้20คุณบริหารหลักการตรงนี้ให้มันมีสต็อกบริหารอินเวนทอรี่ให้มีประสิทธิภาพชัดเจนและกระชับที่สุดนี่คือสิ่งที่ทำในช่วงโควิดนะฮะก็ออนไลน์อีกอย่างนึงที่เราเน้นไปโตมากขึ้นนะฮะนี่คือโควิดที่เราพยายามที่จะเอาวิกฤตเป็นโอกาส
ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ work from home ใช่ไหมครับเรื่องของ lean ขนาดของ organization ลงใช่ไหมครับเรื่องของการนำ digitization เข้ามาช่วยใช่ไหมครับผ่าน channel ขายทางออนไลน์ให้มากขึ้นผลที่ออกมาเนี่ยถ้ามองในแง่ธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับโดยส่วนตัวพึงพอใจไหมกับการบริหารคลายสิทธิ์ในรอบนี้เราคิดว่าเราบริหารได้ดีมากคือเราไม่ได้ขายเยอะขึ้นแต่เราลดค่าใช้จ่ายนะครับลดค่าใช้จ่ายไปได้พอสมควรทีเดียวบริหารได้ดีทีเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะจริงนิดหนึ่งเราเสียหายกับเรื่องATK ตรวจเนี่ยกับการทำ Factory Sandbox เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เยอะมากคำว่า Factory Sandbox หมายความว่าเราต้องเอาคนงานไปอยู่ที่โรงงานเลยหรือเปิดโรงแรมไม่อยู่เลยเพื่อไม่ให้ไปติดกับคนที่บ้านคือให้เป็นโรงงานสีขาวอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่เราผ่านมาในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจ่ายมาเยอะมาแล้วตรวจ ATK รัฐบาลบังคับตรวจ 10% ทุกเดือนนะครับเราเป็นบริษัทที่โรงงานที่นายกมาเยือนแล้วก็เป็นตัวอย่างการทำ Factory Sandbox ของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างนะในช่วงเวลานั้นให้กับโรงงานชั้นนำหลายแห่งที่มีการทำแซนด์บ็อกซ์อย่างเงี้ยมีการแยก workforce เป็นคนละกลุ่มกันเพื่อที่ว่าถ้ากลุ่มหนึ่งติดอีกกลุ่มหนึ่งจะได้ยังทำงานอยู่ได้นะก็อันนี้ทาง SB Furniture ก็เป็นโมเดลเริ่มตั้งต้นให้โรงงานอื่นๆเนี่ยได้ทำตามได้อย่างถูกต้องนะฮะอันนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะก็ต้องขอบคุณแทนบรรดาผู้ประกอบการอื่นๆด้วยทีนี้ผมอยากจะถามต่อว่าถ้าเรามอง look forward มองไปข้างหน้าเนี่ยช่วงที่กำลังจะก้าวออกจากโควิดเนี่ยก็เริ่มเห็นเขาลางว่าเศรษฐกิจถดถอยอาจจะตามมาเนี่ยอันนี้ทางคุณธนทัศน์มองว่ายังไงบ้างครับว่า2 ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเตรียมรับมือยังไงอันนี้ถ้าเรามองในมุมมองของธุรกิจ SB Furniture ก่อนตอนนี้เราเจอหลายดอกทั้งปัญหาแรงงานทั้งปัญหาวัตถุดิบที่ขึ้นนะฮะสิ่งที่เราทำได้อย่างคือการลดค่าใช้จ่ายบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือสิ่งที่ทำได้ชัดเจนอย่างเดียวคุณทำได้ดีคุณอยู่รอดคุณทำไม่ดีคุณอยู่ไม่รอดแต่ถามจริงๆทุกวันนี้ก็บางเฉียบนะพูดถึงนะในผลประกอบการนี้ได้แต่รอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรามองภาพใหญ่แมคโครก็คือมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นความโกลาหลของซัพพลายเชนทั่วโลกเพราะว่าตั้งแต่ประเทศจีนซึ่งเขาเป็นโรงงานของโลกเนี่ยมีการล็อกดาวน์เรื่องโควิดเขาประสบปัญหาช่วงขณะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการขาดพลังงานโรงไฟฟ้าไม่ได้สามารถจ่ายได้เต็มประสิทธิภาพหรือเรื่องของเฟรทที่สายการเดินเรือเขาอาจจะมีการลดจำนวนเรือลงตรงนี้มีผลกระทบกับ SB Furniture มากน้อยแค่ไหนครับมันต้องเรียกว่า new normal นะมันเป็น new normal เป็น new normal เราต้องอยู่กับมันให้เป็นเรามีการนำเข้าจากจีนที่เราจะเดือดร้อนคือนำเข้าสินค้าวัตถุดิบบางอย่างจากต่างประเทศนะครับเรามีการปรับพอร์ตการส่งสินค้าไปขายยังต่างประเทศจากเมื่อก่อนต้องเป็นโมเดลที่เป็น SB Furniture แล้วสินค้า Standard ไปขายเราจะปรับเป็น OEM ทั้งหมดให้ราคามันย่อมเยาลงเพื่อขายในจำนวนมากขึ้นนี่คือเราพยายามปรับตัวในเรื่องต่างประเทศนะโอเคซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะแต่อยู่ที่ว่าเราจะレスปอนส์เราจะรับมือกับมันยังไงงั้นคราวนี้กลับมาถึงเรื่องของการดำเนินชีวิตแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนลำบากหมดเอาว่าคนส่วนใหญ่แล้วกันลำบากทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโควิดมีผลกระทบกับการทำงานทางคุณธนทัศน์มีคำแนะนำไหมครับสำหรับผมเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการขนาดกลางหรือขนาดเล็กที่อาจจะไม่ได้คือถ้าเรือลำใหญ่มันก็รับมรสุมได้เยอะใช่ไหมฮะเรือลำเล็กโดนมรสุมพัดตุ้มเดียวก็อาจจะคว่ำไปแล้วรวมไปถึงบรรดาพนักงานบริษัทซึ่งเป็นคนชั้นกลางทั่วไปเนี่ยมีคำแนะนำยังไงบ้างที่จะทำให้พวกเราอยู่รอดกันได้ในยามวิกฤตช่วง 2-3 ปีจากนี้ไปในความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าอันดับหนึ่งเลยคือการบริหารต้นทุนนะครับสำหรับบริษัทเล็กและยิ่งบริษัทเล็กเนี่ยผมว่าการสื่อสารในองค์กรเนี่ยเล่นง่ายสื่อสารกันให้เข้าใจใกล้ชิดกันนะครับเข้าใจกันแล้วก็ทำงานเดินเป็นเรือลำเดียวกันนะครับองค์กรขนาดเล็กเนี่ยผมว่าเล่นง่ายนะครับแล้วก็ความสำเร็จเลยในธุรกิจผมไม่รู้นะผมไปชี้ตั้งคุณต้องสร้างความแตกต่างครับ
สินค้าคุณต้องไม่เหมือนใครผมไม่เคยคิดจะไปเล่นราคากับใครเลยแต่คุณต้องไปหาสินค้านวัตกรรมใหม่ๆมาเร็วกว่าเขาไม่เหมือนเขาอยู่เสมอแล้วคุณอยู่ในต้นทุนที่อยู่ได้ประสบความสำเร็จครับธุรกิจทุกอันที่อยู่ในหลักการนี้ในความคิดผมนะโอเคดีฮะอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับบรรดาผู้ประกอบการรายขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กที่ก็คงไม่ง่ายนะพูดถึงชั่วโมงนี้มาถึงสุดท้ายนะฮะสุดท้ายก็คืออยากจะให้ทางคุณธนทัศน์เนี่ยช่วยแชร์ได้ไหมว่าหลักการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมีหลักการอะไรบ้างสัก 1-2 ข้อก็ได้ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็ขยายธุรกิจ SB Furniture เนี่ยช่วยแชร์นะหลักการในการดำเนินชีวิตนะฮะที่เป็นเจน 1.5 ใช่ไหมฮะ 1.5 เดี๋ยวก่อนผมต้องขอย้อนกลับไปก่อน SB Furniture ย่อมาจากชอบราเดอร์นะครับซึ่งเป็นแทรกของคุณพ่อผมเองตอนถ้านับตั้งแต่วันตอกตะปูเก้าอี้ตัวแรกเนี่ย55 ปีแล้วนะครับแล้วก็หลักการของผมคิดว่าเหมือนคุณพ่อผมเลยก็คือมีความสุขกับการทำงานแล้วก็คงรุ่นเก่าไม่รู้ยังใช้สมัยนี้ได้เปล่าอดทนประหยัดนะครับก็เอาหลักการรุ่นเก่าแล้วกันนะสมัย55 ปีที่แล้วก็เป็นหลักการที่คลาสสิกก็คือถึงปัจจุบันถ้าทำได้ตามนั้นก็ยังประสบความสำเร็จอยู่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะของนักธุรกิจชั้นนำที่ไม่ได้ทำแค่ธุรกิจตัวเองแต่ว่าทำงานภาคสังคมด้วยคืออย่างนี้สมัยก่อนนะคุณแม่ผมไปประชุมสมาคมสภาพวกนี้แล้วพอผมจบปุ๊บเนี่ยผมก็มารับไม้ต่อผมไปเรียนจบใหม่ๆนี่ผมก็ไปเข้าเป็นสมาชิกของการค้าจังหวัดละไปเป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนท์ไปเข้าสมาชิกสภาอุตสาหกรรมกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ผมอยู่กับเนี้ยมา10 กว่าปีละจะ20 ปีละนั้นวันหนึ่งเราก็รับผิดชอบเป็นประธานกับเขาบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นงานที่ทำเพื่อทั้งองค์กรของเฟอร์นิเจอร์ทั้งองค์กรของจังหวัดเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแล้วก็ผมถือว่าก็ถ้ามีเวลาทำได้ก็ทำไปฮะช่วยกันนะครับก็ต้องในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคุณธนทัศน์ที่สละเวลามาให้ความรู้ในรายการ Executive Talk ในวันนี้นะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับให้แง่คิดในหลายแง่มุมก็ขอบคุณทางคุณธนทัศน์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ